วัสดีค่ะก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้ช่วงเวลานะคะ1 นาทีกับเคล็ดลับเบเกอรี่แบบง่ายๆกันเลยนะคะซึ่งนะคะหลายๆคนจะสงสัยมากเลยนะคะว่าทำไมสูตรหลายๆสูตรนะคะจะต้องเติมน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูในเค้กกล้วยหอมเรามาพบคำตอบในคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะซึ่งนะคะเค้กกล้วยหอมนะคะหลายๆสูตรเกือบทุกสูตรเลยก็ว่าได้นะคะจะแนะนำให้ใส่น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูในขั้นตอนของการบดกล้วยซึ่งการเติมน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อยนะคะจะทำให้กล้วยที่ผ่านความร้อนจากการเข้าเตาอบนั้นไม่ดำนะคะเนื้อเค้กจึงดูเหลืองสวยงามนั่นเองค่ะทำให้คนนะคะอยากรู้สึกว่าอยากทานมากยิ่งขึ้นซื้อง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะแต่สำหรับใครที่ต้องการให้เนื้อเค้กกล้วยหอมออกมาสีน้ำตาลก็ไม่ต้องเติมน้ำมะนาวลงไปก็ได้นะคะเพราะน้ำมะนาวที่เติมลงไปไม่มีผลต่อรสชาตินั่นเองค่ะแต่มีผลต่อสีนั่นเองค่ะ